สวัสดีวันนี้คนก็มาอีกเป็นพันยอมไม่ถอยจริงๆพระก็ไม่ถอยจริงๆเหมือนกันไม่มีใครหนีกับวัดต่างก็พากันตั้งใจศึกษาเต็มที่โยมก็ตั้งใจอุดหนุนเต็มที่บริจาคกันไม่หยุดนี่ถือว่าเมื่อวานนี้หลวงพ่อบอกแล้วว่าที่นี่จะเป็นกระทรวงการคลังธรรมนั้นคำว่าคลังมันก็หมายความว่าเงินต้องเยอะถ้าไม่เยอะเป็นกระทรวงการคลังไม่ได้เงินในที่นี้หมายถึงอริยทรัพย์ที่พวกเราพากันทำตักบาตรทำบุญอริยทรัพย์นั่งสมาธิอริยทรัพย์เดินจงกรมอริยทรัพย์ฟังธรรมอริยทรัพย์แสดงธรรมอริยทรัพย์เกิดขึ้นในที่นี้หมดทุกอย่างสามารถที่จะหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องในพระพุทธศาสนาได้ทั้งหมดของจริงเป็นยังไงของปลอมเป็นยังไงพระท่านก็อธิบายให้ฟังของจริงเป็นอย่างนี้ของปลอมเป็นอย่างนี้เพราะว่าเวลานี้ของมันขายดีพอของขายดีของปลอมก็เกิดขึ้นอย่างที่พวกเพชรพวกพลอยเข้าไปขายตามร้านต่างๆแล้วก็ตัวที่ปลอมมันก็เหมือนตัวจริงอ่ะมันไม่ได้ผิดกันเท่าไหร่มันเพชรก็มีแสงมีแววมีอะไรเหมือนกันก็ตัวจริงแต่มันไม่ใช่ตัวจริงแต่มันเป็นตัวปลอมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาได้ยินได้ฟังคำแนะนำแล้วเราก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันตัวปลอมเราไม่เอาแล้วเอาได้ยังไงราคาเม็ดแค่100ขายตั้งล้านเนี่ยปลอมมาแค่100เดียวแต่ว่าไปอุปโลกเป็นของจริงมันก็เลยกลายเป็นล้านอย่างนั้นเพราะฉะนั้นในการที่ท่านทั้งหลายได้สนับสนุนการศึกษาครุสาสมาธิท่านทั้งหลายก็ได้ยินแล้วพระที่ท่านมาศึกษาท่านแสดงความรู้สึกของท่านให้ทราบว่าคำแนะนำที่หลวงพ่อแนะนำไปได้เป็นประโยชน์แก่ท่าน100%เรียกว่า1,000% 10,000%ก็ได้อย่างนี้หลวงพ่อก็ดีใจว่าคำสอนที่แนะนำไปแล้วนี่มันเกิดประโยชน์ขึ้นท่านทั้งหลายหลวงพ่อเคยเปรียบพระพุทธศาสนานี่เหมือนต้นไม้ที่เปรียบไปเมื่อ2-3 วันก่อนก็จะพูดให้มันชัดเจนขึ้นว่าเปลือกไม้แก่นไม้กระพี้ไม้รากไม้กิ่งไม้ใบไม้ยอดไม้มีอังคาพยพของต้นไม้นี่มันจะมีหมดถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วต้นไม้ตายเขาว่าเปลือกไม่ดีที่ไหนได้ถ้าถากเปลือกออกแล้วตายเสร็จถ้าว่ากระพี้ไม่ดีตัดกระพี้ออกต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าแก่นไม่ดีต้นไม้มันก็หักมันอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้องพร้อมเพราะฉะนั้นเราจึงมีทั้งศีลมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญามีทั้งผู้สอนมีทั้งการแนะนำปัญญาก็คือแนะนำให้ท่านทั้งหลายมีปัญญาเลือกคัดจัดสรรเอาว่าสิ่งใดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราคือชีวิตของเราเนี่ยเราต้องพัฒนาเราอยู่เฉยๆไม่ได้วันหนึ่งต้องพัฒนาต่อวันต่อวันพัฒนาไปอย่าให้วันนี้มันเสียไปเปล่าๆ
แต่การพัฒนานั้นเราก็ทำบุญก็คือพัฒนาให้ทานรักษาศีลภาวนาและต่างๆทุกอย่างเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนาตัวเราทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสมาธิเราก็ได้นึกพุทโธให้เราก่อนนอนอย่างน้อยไม่ได้อะไรก็เท่าอายุเราก็ยังดีวันหนึ่งทำไม่ได้เหรออายุ50 60 70นึกพุทโธ70 ครั้งมันก็ไม่ยากอะไรแต่นึกพุทโธแต่ละครั้งน่ะมันได้พัฒนาตัวของเราให้ตัวของเรานี่วันละคืนทั้งหมดที่มีอยู่นี่ให้มันเป็นประโยชน์ได้รับประโยชน์ได้รับการพัฒนาด้วยการที่เราได้ทำสมาธิบริกรรมพุทโธไปอยู่ตลอดเพราะว่าการบริกรรมพุทโธนั้นมันจะทำให้อารมณ์ต่างๆเนี่ยหายไปละลายไปมันก็เหลือพุทโธแม้จะเป็นชั่วขณะก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคำว่าทองคำน่ะอย่าไปดูถูกขุนเดียวก็ยังดีเรียกสลึงหนึ่งก็ดีบาทหนึ่งก็ดีมันก็คือทองคำชั้นใดก็ดีเมื่อเราทำสมาธิให้เกิดขึ้นแต่ละครั้งมันก็คือสร้างคุณค่านั่นเองรับพรกัน